Okay, so we're sort of still doing the David series. ก็เรายังอยู่แบบเรียกว่าบริเวณยังเรียกว่าเป็นซีรีส์ของดาวิดได้อยู่นะครับ We did 10 weeks on the life of David. ก็เราได้เรียนเกี่ยวกับดาวิดมาแล้วเนี่ย10 สัปดาห์ครับ But I decided to kind of make this a new series or a series within the series. แต่ว่าถ้าพูดถึงก็นี่เป็นเหมือนกับซีรีส์ภายในซีรีส์อีกทีนึงนะครับ So we're looking at one of David's sons. เราจะมาดูลูกชายคนหนึ่งของดาวิดนะครับ His third son. เป็นลูกชายคนที่3ของดาวิด Absalom. อับซาโลม Absalom. ภาษาอังกฤษ Absalom. ภาษา Hebrew ไม่รู้ Okay. So my son, he had soccer tournament today. ก็ลูกชายนะครับไปแข่งฟุตบอลมาวันนี้นะครับ That went pretty well for him. ก็ผลการแข่งขันก็ถือว่าดีนะ Pretty well for the team. ก็เป็นผลที่ดีสำหรับทีมนะ But when I look back to the tryouts that were a couple of weeks ago. แต่เมื่อได้มองย้อนกลับไปตอนที่มีการคัดตัวเนี่ยหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย All of these boys they're trying out and there's only so many positions, so they're going to have to cut players. ก็มีเขาเรียกว่ามีเด็กหลายคนใช่ไหมครับที่มาคัดตัวหวังจะติดทีมฟุตบอลเนาะแต่ว่าทีมฟุตบอลเนี่ยมันมีจำนวนผู้เล่นที่จำกัดเนาะก็เท่ากับมีหลายคนที่จะไม่ติดทีม So at the tryout, I told my son before going there to not be the first one to do each of the drills. แล้วก็ผมก็บอกลูกชายนะว่าเวลาที่มีการคัดตัวในแต่ละฐานในแต่ละด่านเนี่ยก็อย่าไปเป็นคนคัดคนแรกนะ In fact, I told him, Jude, you want to go to like the back of the คือ line. บอกลูกชายนะบอกจูดให้ไปต่อคิวท้ายๆเลยนะ He said, oh, why is that? เขาก็ถามผมนะทำไมนะ Because there's going to be some people that mess up. เพราะว่าเดี๋ยวจะเห็นว่าพอมีการคัดตัวเนี่ยบางคนจะทำผิดพลาดใช่ไหมครับ They didn't follow the เช่น instruction. ไม่ได้ฟังคำสั่งให้ดีใช่ไหม They make some mistakes. หรือว่าผิดพลาดบางอย่างเนี่ย And I said, if you're in the back of the line, you can watch everybody else mess up. แล้วก็ถ้าเกิดเราอยู่ที่หลังเนี่ยเราจะเห็นคนอื่นเรียนรู้จากความผิดพลาดของคนอื่นได้ก่อนเนี่ย And then you can learn what not to do. เราก็จะได้รู้ไงว่าอย่าทำแบบไหน And then you'll be fine. You'll do everything correct. แล้วมาถึงคิวเราก็จะรู้ไงว่าจะทำแบบไหนใช่ไหมถึงจะได้ผ่าน Right? So the advantage to that is you don't make mistakes. If you have a kid, do the same thing. ก็ถ้าใครมีลูกในอนาคตนะครับก็ใช้แบบอย่างเดียวกันได้นะครับ They can learn from everybody else's ก็ mistakes. ให้เรียนรู้จากความผิดพลาดของคนอื่นได้นะครับ So that's what this series is about. ก็เหมือนกันนะครับในซีรีส์นี้นะ Learning from Absalom's เรา mistakes. จะเรียนรู้จากความผิดพลาดของอับซาโลม And you'll see it's not actually just Absalom, จริงๆเราจะได้เห็นว่าไม่เพียงแต่อับซาโลมเท่านั้นนะครับ that David's going to make mistakes, แต่ว่าดาวิดเองก็จะทำผิดพลาดด้วย that some of the other people that serve David are going to make มี mistakes. หลายคนที่เป็นข้ารับใช้ของดาวิดก็จะทำผิดพลาดด้วย But Absalom is going to be at the center of at least the next 3 studies that we do. แต่อย่างน้อยเราจะได้เรียนเกี่ยวกับอับซาโลมน่าจะประมาณ3 ครั้ง He's going to give us one example after another เขาจะเป็นตัวอย่างให้เราได้เห็นครั้งแล้วครั้งเล่าเนี่ย of what not to do. ว่าไม่ควรทำแบบไหนเนาะ All right. So again, he is David's third son. อีกครั้งนะครับอับซาโลมเนี่ยเป็นลูกชายคนที่3ของดาวิดนะครับ And do you know what he's known for? แล้วก็รู้ไหมครับว่าอับซาโลมนี่เขามีชื่อเสียงเรื่องอะไร Like some people, they point to Matthew and they say, "Oh, he's that handsome guy." บางคนบอกอาจารย์แมทธิวเนี่ยโอ้โหจำได้เลยว่าคนนี้หล่อมากอาจารย์แมทธิวหล่อ Try my club. ใช่ค่ะ Thank you. Okay. So Your nose is grow man they do that. They use the pointy nose. Okay. Absalom, he is known for his long hair. อับซาโลมนั้นมีชื่อเสียงว่าเขาเป็นผมยาว And also for his vengeful heart, แล้วก็เขามีหัวใจที่เครียดแค้นนะครับ for his deception, แล้วเขาเป็นคนที่หลอกลวงนะ for his rebellion. แล้วเขาเป็นคนที่กบฏด้วย So out of those 4 things, the long hair is the thing I'd want to be เรา known เปรียบเทียบ for. กัน4 อย่างแล้วก็รู้สึกว่าผมยาวก็ดีที่สุดในบรรดา4 อย่างนี้ถูกไหม But by the time we get to the end, we'll find out it's not good to have the long แต่ hair. เดี๋ยวพอตอนจบเราจะรู้นะแม้กระทั่งผมยาวก็ไม่ดีเหมือนกันนะ Okay, so today we're going to look at his propensity for vengeance วันนี้เราจะมาดูเรื่องความเครียดแค้นเนาะในใจของอับซาโลม and hopefully learn some things about how we can steer clear
of vengeance. แล้วเราเองจะเรียนรู้จากบทเรียนนี้นะครับเพื่อความเครียดแค้นจะไม่ได้อยู่ในใจของเรา So we're in 2 Samuel 13. ใน2ซามูเอลที่13ครับ And we're going to look at a scandal that involves his half-brother, who is David's oldest son, Amnon. แล้วก็เราจะได้มาดูเกี่ยวกับเป็นความสัมพันธ์ของอับซาโลมนะครับแล้วก็ลูกชายคนโตของดาวิดที่ชื่อว่าอัมโนนนะครับ Amnon is going to do something to Absalom's sister, Tamar. แล้วก็อัมโนนเนี่ยเขาจะทำผิดบางอย่างกับทามาซึ่งเป็นทามาเนี่ยเป็นน้องสาวของอับซาโลมอีกทีหนึ่งนะ And I want to point this out before we read. This is a historical account. This is real life stuff. ก็ก่อนจะอ่านด้วยกันเนี่ยอยากจะบอกให้ฟังอีกทีนะครับว่าเหตุการณ์ที่เราจะอ่านในวันนี้เป็นประวัติศาสตร์เนาะก็คือเป็นเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นจริงมาแล้วในอดีตนะ And it's not often that you find other historical books that are trying to elevate a nation, including stories like this about people within their nation. คือปกติเนี่ยถ้าหนังสือประวัติศาสตร์สังเกตเนาะประวัติศาสตร์ของชาติไหนเนี่ยเขาก็จะเขียนแต่ชมชนชาติตัวเองถูกป่ะเขาจะไม่ค่อยเขียนถึงแบบความผิดพลาดของชาติตัวเองอ่ะเพื่อที่จะแบบเหมือนกับทำให้ชาติตัวเองดูดีถูกไหม Some of the dark stories that we find in the Bible actually give credence to the truth of the Bible. แต่ว่าเรื่องราวต่างๆที่เราอ่านในบางทีเรารู้สึกว่าโหมันเป็นเรื่องที่แบบดูมืดมิดมากเลยมันยิ่งทำให้บางทีนี้น่าเชื่อถือว่าเป็นความจริงไงครับ Like if I were to ask Ruth to write an autobiography or a biography of my life, อย่างเช่นถ้าสมมติว่าผมเนี่ยอยากจะขอให้รุธเนี่ยเขียนชีวประวัติของผมนะครับ and he did that while I was still alive, แล้วก็สมมติเนาะรุธได้เขียนชีวประวัติของผมเนี่ยตอนที่ผมยังมีชีวิตอยู่จะตรวจสอบได้เนี่ย I am going to edit and proofread that book, right, before he published it. ผมก็อยากจะอ่านก่อนใช่ไหมแล้วก็มีการตรวจสอบกลั่นกรองใช่ไหมก่อนที่จะมีการเผยแพร่ไอ้หนังสือชีวประวัติของผมออก And if ไป I had a story in it like the one we're about to read, which I don't, okay, แล้วถ้าเกิดสมมติว่ามีเรื่องที่ไม่ดีใช่ไหมเกิดขึ้นอย่างเช่นเหมือนกับที่เราจะอ่านในวันนี้แต่ไม่มีเหตุการณ์แบบนี้นะ I will kill Ruth before he publishes it. ผมก็ต้องฆ่ารุธปิดปากก่อนที่รุธจะเผยแพร่ชีวประวัติของผมออกไปถูกไหมฮะ And then I won't have a biography, I guess. จะได้ไม่มีเรื่องไม่ดีถูกไหมฮะ Okay, so let's go ahead. 2 Samuel 13, let's start at 1 and 2. เรามาดูนะครับใน2ซามูเอลบทที่13ครับข้อ1ข้อ2นะครับ2ซามูเอลบทที่13ข้อ1ข้อ2มาพบแล้วพี่น้องทางบ้านด้วยนะครับเราอ่านด้วยกันครับ1 2 3ฝ่ายอับซาโลมราชโอรสของดาวิดมีคณิษฐาองค์หนึ่งรูปโฉมสักครามชื่อทามาครั้นอยู่มาอัมโนนราชโอรสของดาวิดก็รักเธอด้วยเหตุทามาน้องหญิงนี้จิตใจของอัมโนนก็ถูกทรมานจนถึงกับล้มป่วยด้วยเหตุว่าเธอเป็นสาวพรหมจารีอัมโนนจึงรู้สึกว่าจะทำอะไรกับเธอไม่ได้เลย Okay, so some of us, we know about being obsessed with somebody else, right? คือเราเคยได้ยินหรือเรารู้เกี่ยวกับเวลาที่เราหลงไหลใครสักคนมากๆใช่ไหมครับ Like maybe we can relate a little bit to being obsessed with somebody to the point that it makes you physically ill. เคยมีไหมครับแบบว่าโอ้โหคลั่งไคล้บางคนจนรู้สึกท้องนี่มวนไปเลยนี่ไหม But I'm guessing that nobody was obsessed with their half-sister to that. แต่ว่าอันนี้คือเหมือนกับเขาเหมือนกับหลงรักลูกพี่ลูกน้องตัวเองใช่ไหมเรียกว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องหรือญาติตัวเองใช่ไหมจนป่วยเลยนะ Am I alone in thinking this is a little bit strange? แล้วผมก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ประหลาดดีมากนะ No, I think we all think it's a little bit คิด weird. ว่าทุกคนก็น่าจะคิดว่าประหลาดเหมือนกัน Now, it's not as weird as you think in the ancient world, แต่ว่าจริงๆมันไม่ประหลาดเท่าไหร่เนาะเพราะว่าในยุคในอดีตนะในโบราณกาล especially with the royal and the wealthy classes. โดยเฉพาะในเวลานั้นเขามีแบ่งชนชั้นใช่ไหมครับโดยเฉพาะชนชั้นสูงที่เป็นคนที่เป็นราชวงศ์นะ The high soul. เป็นไฮโซ It was a fairly common practice. เขาเรียกว่ามันเป็นธรรมเนียมธรรมดาที่แต่งงานกันเองเนาะ So many of those men, they would have multiple wives. แล้วก็ส่วนมากเนี่ยคนที่เป็นราชวงศ์หรือเป็นคนตำแหน่งสูงในสมัยนั้นเนี่ยเขาจะมีภรรยาเยอะนะ I still don't know how that works, man. I don't think I would enjoy that. ผมก็ไม่รู้นะว่าคนหนึ่งจะมีภรรยาเยอะแล้วจะมีความสุขได้ยังไงนะเพราะว่าผมเองก็คิดว่าไม่น่าจะเป็นไปได้นะ And so with each wife, he would have children. แล้วก็เมื่อมีภรรยาเยอะใช่ไหมครับแล้วก็ภรรยาแต่ละคนก็จะมีลูกเยอะด้วยนะ Now they would live in separate
houses, each of these wives and those children. ปกตินะครับภรรยาแต่ละคนเนี่ยก็จะมีบ้านของตัวเองแล้วก็อยู่กับลูกๆของตัวเอง And so it was more like the way that half brothers and half sisters knew each other was more like a cousin sort of ฉะ relationship. นั้นแบบเวลาลูกพี่ลูกน้องหรือว่าญาติรู้จักกันเนี่ยก็คือรู้จักกันแบบว่าในฐานะที่รู้จักกันอ่ะ Something we still, I don't think, would ponder. ไม่ต้องไปคิดเยอะมากนะฮะ But you saw this often. แต่เราก็เคยเห็นเรื่องราวแบบนี้ Like they would even get married. แล้วก็อย่างเช่นลูกพี่ลูกน้องญาติก็แต่งงานกันเอง Okay, but you didn't see it among the people of God very often. You weren't supposed to. แต่ว่าในท่ามกลางชุมชนของพระเจ้าจะแตกต่างเนาะเพราะว่าชุมชนของพระเจ้าจริงๆแล้วเขาไม่ให้แต่งงานกันแบบนี้เนาะ Now there's something else we just read. Amnon thought he could never have her. Did you see that? เห็นไหมครับจนในตอนท้ายข้อ2เนี่ยเขาบอกว่าทำไมฮะอัมโนนจึงรู้สึกว่าจะทำอะไรกับเธอไม่ได้เลย Why do you suppose he thought I can't have her? ทำไมเขาถึงคิดว่าทำอะไรไม่ได้คือคงไม่มีวันได้เป็นเจ้าของทำไมถึงคิดอย่างนั้น Well, the fact that she is a virgin means that she doesn't have that much public freedom. She can't just go out and about all the time. ข้อนี้บอกว่าเธอเป็นหญิงพรหมจารีเนาะแล้วหญิงพรหมจารีในสมัยนั้นเนี่ยคือไม่ได้มีสิทธิเสรีภาพจะเดินไปที่ไหนก็ได้เตะๆนะคือไม่ได้มีสิทธิเสรีภาพจะเดินเหินได้ด้วยตัวเองนะ She's not accessible. คือเข้าถึงตัวคนที่เป็นหญิงพรหมจารีในสมัยนั้นยากนะครับ And so what he's going to do, we're not going to read this, but I'll kind of summarize. ก็เดี๋ยวเราคงไม่ได้อ่านทั้งหมดเนาะแต่ผมจะย่อความให้ฟัง He's got this really crafty, clever friend named Jonadab. แล้วก็อัมโนนเนี่ยคือมีเพื่อนคนหนึ่งแล้วเพื่อนของอัมโนนคนนี้ชื่อว่าโยนาดับเนาะเขาก็มีบอกว่าเป็นคนเจ้าปัญญาแต่ว่าจริงๆเนี่ยน่าจะแปลว่าเจ้าเล่ห์น่าจะเหมาะกว่า And Jonadab, he's clever, and he says, I think I know a way that you can get access to her. คือโยนาดับเนี่ยมีสติปัญญาก็จริงแต่เป็นสติปัญญาในทางที่ไม่ดีใช่ไหมก็เลยแนะนำเลยว่าจะวางแผนเอาทามาเนี่ยมาเป็นของอัมโนนได้ยังไง He tells Amnon, pretend that you're sick ก็บอกว่าอัมโนนแกล้งป่วยเลยนะ and that you need somebody to come and feed you. แล้วบอกโอ้พอป่วยแล้วต้องการคนเฝ้าไข้ไงมาป้อนอาหารป้อนข้าว So Amnon does that. He feigns sickness, and he asks his father, David, will you send Tamar to come look after me? เขาก็เลยแกล้งป่วยเลยนะครับแล้วก็ไปบอกพ่อของเขาใช่ไหมก็คือดาวิดเนี่ยของดาวิดว่าพ่อครับเนี่ยป่วยขอให้ทามาเนี่ยมาช่วยเฝ้าไข้หน่อย I love her baking. Her baking is the best. โอ้โหคนนี้ทำอาหารเก่งมากนะแต่ว่าทำอาหารอร่อยที่สุดเลย So could you send her over, and then she'll bake for me? ก็เลยเนี่ยให้เขามาเฝ้าไข้นะเพื่อจะทำอาหารให้ผมกินนะ And so David agrees to this. He doesn't know about Amnon's คื plan. อดาวิดเขาไม่รู้ใช่ไหมว่าอัมโนนเนี่ยวางแผนอะไรใช่ไหมดาวิดเขาก็เลยอนุญาตให้มาเฝ้าไข้ This is his first son. He says, okay, whatever you want. เพราะว่าเป็นลูกชายคนโตด้วยใช่ไหมก็เลยคงไม่เป็นไรใช่ไหมก็เข้ามา And so when Tamar is asked to do this, she says, of course, you're the king. If this is what you want, I will do it. แล้วก็แน่นอนนะครับเมื่อดาวิดกษัตริย์เนาะเมื่อบอกว่าให้ทามาไปเฝ้าไข้เขาก็ไปเฝ้าไข้ And so she comes and she bakes for him, and she tries to give him the food. แล้วก็ในขณะที่มาเฝ้าไข้ก็ทำอาหารให้กินนะแล้วเอาอาหารมาป้อนเนาะ But he says, oh, not on a plate. I want you to feed me from out of your hand. คือบอกว่าเนี่ยโอ้พอเอาอาหารมาให้ปุ๊บเนี่ยแบบคือเอาอาหารมาอย่างเดียวไม่พอนะป้อนด้วยได้ไหมนะ And then when she's really, really close to him, แล้วพอมาป้อนแบบอยู่ใกล้ตัวมากๆใช่ไหมครับ look what he says in verse 11. ข้อ 11 ครับลองดูข้อ 11 นะครับอ่านด้วยกันนะพี่น้องทางบ้านด้วยนะครับ1 2 3แต่เมื่อเธอนำขนมมาใกล้เพื่อให้ท่านรับประทานท่านก็จับมือเธอไว้รับสั่งว่าน้องของพี่เข้ามานอนกับพี่เธอ Such a weird thing to say to your sister. โอ้โหเป็นถ้อยคำที่ประหลาดมากถ้าจะพูดกับน้องตัวเองใช่ไหม But his plan, it seems to be working, doesn't it? แต่เห็นไหมครับสุดท้ายแผนการของอัมโนนนี่เหมือนจะสำเร็จไหมฮะ Like he has her right where he wants her. เพราะว่าสุดท้ายแล้วได้ทามาอยู่ตรงที่เขาต้องการอยากจะให้อยู่เลยใช่ไหม And now he has made his advance. แล้วก็ตอนนี้ก็เหมือนกับรุกเลยใช่ไหมครับ The only question is, how will she respond? คำถามคือแล้วทามาจะตอบสนองยังไงดีครับแบบนี้ And we see that response in 12 and 13. เราดูคำตอบของทามาในข้อ 12 13 นะครับอ่านด้วยกันที่น้องทางบ้านด้วยครับ1 2 3ท่านจึงตอบว่า
ไม่ได้หรอกพระเชษฐาขออย่าบังคับน้องเลยสิ่งอย่างนี้เขาไม่กระทำกันในอิสราเอลขออย่ากระทำการโฉดเขาอย่างนี้เลยฝ่ายหม่อมฉันจะเอาความอายไปซ่อนไว้ที่ไหนฝ่ายท่านเล่าท่านเป็นคนโฉดเขาในอิสราเอลเพราะฉะนั้นขอทูลพระราชาพระองค์คงจะไม่ห่วงฉันไว้ไม่ได้ Is that the answer that Amnon is looking for? พี่น้องคิดว่าเป็นคำตอบที่อัมโนนอยากได้ยินไหม Not at all. ไม่ใช่ไหมครับ Right? She is very clear. คือโหทามานี่พูดชัดเจนมาก No. ว่าไม่ใช่ไหมครับ Not just no. No, my brother. คือไม่ใช่แค่บอกว่าไม่นะแต่ไม่แล้วก็บอกว่าไม่นะพี่ชายอะไรอย่างเงี้ยนะ Like, by the way, you're my brother. คือเพราะอะไรนะที่ไม่เพราะอะไรเพราะเป็นพี่ไงนะ Don't do this to me. อย่าทำแบบนี้กับฉัน And she points out, Israelites, we don't do these things. แล้วเธอพูดด้วยนะว่าสิ่งอย่างนี้เขาไม่กระทำกันในอิสราเอล Those people outside who don't know God, who don't have His law, they do those แน่ things. นอนนะครับคนไม่รู้จักพระเจ้าใช่ไหมชนต่างชาติเขาก็ทำกันแบบนี้ใช่ไหมแต่เราไม่ทำแบบนั้น But it's shameful for us. มันเป็นการความอายสำหรับเรา And you will wreck my life if you do this. แล้วก็ทามาก็บอกเลยถ้าเกิดพี่ทำแบบนี้นะคือชีวิตน้องพังเลย And she's not just talking about like this one act and how that will physically hurt her. คือไม่เพียงแต่ว่าคือไม่ได้เพียงแต่ทำลายชีวิตในเชิงร่างกายเท่านั้นนะครับ She's talking about the shame that it's going to bring to her for the rest of her life. แต่ว่าการกระทำครั้งเดียวเนี่ยจะมีผลผลกระทบส่งให้มีความอายตลอดชีวิตติดตัวเธอไปใช่ไหม And here we are, and it's 2022, ในปีนี้นะครับปี 2022 ละ and Tamar is still the woman who we're going to see something really bad happen to 2,000, many more thousands, 6,000 years ago. So แล้วก็เนี่ย 4,000. แม้กระทั่งเวลาผ่านมาหลายพันปีจากเหตุการณ์นั้นนะครับทามาก็ยังถูกเป็นที่พูดถึงในลักษณะ 3,000. ในเชิงไม่ดีอยู่ Some thousands of years ago. All right, so this is really sad for her because what she's saying, I don't want to happen, is going to happen. เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากเลยนะครับสำหรับเป็นเรื่องที่เจ็บปวดมากสำหรับทามาเพราะสิ่งที่เธอไม่อยากให้เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นกับเธอ And Amnon is a fool. ส่วนอัมโนนนี่เป็นทำไมครับคนโฉดเขาใช่ไหม She said, you're going to be one of the greatest fools in Israel. คือบอกว่าเนี่ยบอกว่าถ้าเกิดทำแบบนี้นะคือจะเป็นคนโฉดเขาในอิสราเอลท่านจะเป็นคนโฉดเขาในอิสราเอล Spoiler alert, he is a fool, right? แน่นอนนะครับเขาเป็นคนโง่อยู่แล้วนะ So everything she's saying comes true. สุดท้ายนะครับสิ่งที่เธอพูดก็เป็นความจริงหมด But she follows it up by saying, hey, just go talk to David. แล้วก็ตอนท้ายนะครับบอกว่าให้ไปทำไมฮะเพราะฉะนั้นขอทูลพระราชาให้ไปคุยกับดาวิดใช่ไหม If you want me so bad, คือถ้าเกิดอัมโนนเนี่ยอยากได้ทำมามากๆจริงๆเนี่ยให้ไปคุย there's กับดาวิด a proper way to do คือ this. หมายความว่าไงครับมันมีวิธีการที่ถูกต้องใช่ไหมเพื่อที่จะได้เธอมา Now, do you think she's sincere? น้องคิดว่าทามาพูดนี้พูดจริงใจไหม I think she's probably just trying to buy time. คิดว่าคือพยายามจะซื้อเวลาก็เป็นได้ใช่ไหม Like, I think, like, she knows if I absolutely have to do this, I will do this. เพราะว่าคือโอเคคงรู้แหละถ้าสุดท้ายจำเป็นต้องรับเป็นสามีก็อาจจะจำเป็นใช่ไหม But I think she has zero attraction to her half-brother. แต่คิดว่าไม่ได้มีหลงไหลในเสน่ห์ของพี่ชายเลย I think Bathsheba has some attraction to David. ก็อาจจะต่างจากกรณีของบาชิบาหน่อยใช่ไหมบาชิบาอาจจะแบบเขาเรียกว่าอาจจะมีดึงดูดเสน่ห์ดึงดูดกับดาวิดบ้างใช่ไหม He called, she came, they got in bed. ก็เรียกมาใช่ไหมพอมาก็ได้ร่วมหลับนอนกัน That's definitely not the case with Tamar and Amnon. แต่เมื่อเราอ่านเราก็สัมผัสได้เลยว่าระหว่างอัมโนนกับทามาเนี่ยไม่ได้มีความรู้สึกอย่างนั้นต่อกัน She is clearly uninterested. คือทามานี่ไม่สนใจอัมโนนเลย Okay, so what happens? Verse 14. เกิดอะไรขึ้นต่อไปในข้อ 14 นะครับ อ่านด้วยกันนะ1 2 3 แต่ท่านก็หาฟังเสียงเสริมด้วยท่านมีกำลังมากกว่าจึงข่มขืนและนอนร่วมกับเธอ That's sad, isn't it? เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากนะครับ Again, we don't expect to read something like that in the Bible. เห็นไหมครับเราอาจจะรู้สึกว่าโอ้เรื่องอย่างนี้มีในพระคัมภีร์ด้วยเหรอใช่ไหม And Ruth said, can we spend as little time as possible on this? ตอนบอกรุธจะแบ่งปันตอนนี้นะรุธบอกจริงๆใช้เวลาข้ามไปเลยนะตอนอย่างนี้นะ Well, you kind of have to. I mean, because it's just really, that's it. Like, that's all the details we get. That's all the details we want. แล้วก็คือเราไม่ลงลึกเนาะในรายละเอียดแต่ว่าพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะว่านี่มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
we know that something really messed up just happened. คือเป็นเหตุการณ์ที่แย่มากใช่ไหมที่เกิดขึ้นตรงนี้ And these are supposed to be the people of God. โดยเฉพาะอย่างยิ่งตรงนี้คนเหล่านี้ควรจะเป็นชนชาติของพระเจ้า This is the next in line for David's throne. จริงๆคนนี้เนี่ยถ้าพูดถึงเนี่ยเขามีเป็นสิทธิ์ที่จะขึ้นครองต่อจากดาวิดเลย The next king of Israel. คือเป็นกษัตริย์คนต่อไปของอิสราเอลอ่ะ I mean, this is really messed โอ้ up. โหนี่มันเป็นเรื่องที่แบบเละเทะมาก But it doesn't even end here. แต่มันไม่จบลงเท่านี้ด้วยนี่สิครับ Look at verse 15 and 16. ดูข้อ 15-16 นะครับอ่านด้วยกันนะพี่น้องทางบ้านด้วย 1 2 3 ต่อมาอัมโนนก็เบื่อหน่ายและเกลียดชังเธอยิ่งนักความเกลียดชังครั้งนี้ก็มากยิ่งกว่าความรักซึ่งท่านได้รับเธอมาก่อนและอัมโนนรับสั่งกับเธอว่าจงลุกขึ้นไปแต่เธอตอบว่าอย่าเลยพระเชษฐาที่จะขับไล่ของฉันไปครั้งนี้นั้นก็เป็นความผิดใหญ่ยิ่งกว่าที่พระเชษฐาได้ทำกับน้องมาแล้วแต่ท่านหาได้เชื่อฟังเธอไม่ You ever commit some sin, you do something and it makes you feel like you're full of hate, you're full of anger. มีใครเคยทำบาปบางอย่างแล้วพอทำแล้วรู้สึกว่าโอ้โหมันเต็มไปด้วยความโกรธความเกลียดข้างในไหม He got what he wanted, คืออัมโนนได้ตามใจชอบตัวเองแล้วเนี่ย and now he just discards her. ก็ทิ้งเลย And he hates her more than he had loved her, and he loved her to the point that it made him sick. แล้วก็จริงๆเนี่ยตอนรักเนี่ยก็รักจนกระทั่งป่วยใช่ไหมแต่ว่าคำเดียวบอกว่าเนี่ยโอ้โหเกลียดยิ่งกว่าตอนรักอีก And he actually sends her out of the house and has the guard bolt the door shut. แล้วก็ไม่เพียงเท่านั้นนะเดี๋ยวอ่านต่อไปเนี่ยไม่เพียงแต่ไล่ทามาออกไปจากบ้านเนี่ยให้คนมาไล่นะแล้วก็ยังให้พวกทหารเนี่ยมาใส่กลอนประตูไม่ให้เข้าด้วยล็อกเอาไว้เลย So she leaves the house and she has this beautiful robe on. It's sort of like reminiscent of Joseph's multi-colored coat, like many-colored coat. ก็จินตนาการนะตอนที่ออกมาจากบ้านนั้นก็คงจะเป็นแบบใส่ชุดสวยงามใช่ไหมเป็นคล้ายๆเป็นเจ้าหญิงใช่ไหมแล้วก็ใส่ชุดสวยงามก็คล้ายๆเป็นภาพเดียวกับโยเซฟใช่ไหมที่เคยใส่เสื้อสวยงามที่พ่อเขาให้มา So she goes outside and she tears it. ก็คงจะออกมาแล้วก็ฉีกเสื้อเลยนะ And then she covers her hair with ashes. แล้วก็เอาขี้เถ้ามาใส่หัว That's what you do in that culture when you're mourning. เป็นสิ่งที่เวลาในสมัยนั้นนะคนในสมัยนั้นนะครับคนในวัฒนธรรมนั้นเวลาเขาไว้ทุกข์อะไรเงี้ยเขาจะทำแบบนี้ When something terrible has happened. เวลาเหตุการณ์ที่ไม่ดีเกิดขึ้นในชีวิตเขาจะทำแบบนี้ And she puts her face in her hands, and she weeps. แล้วก็เอามือกุมศีรษะเดินผ่านร้องควรไปผ่าน She's been violated and she's been humiliated. ก็ไม่เพียงแต่ถูกทำร้ายใช่ไหมแต่เธอถูกเหยียดหยามด้วยใช่ไหม She's overwhelmed with sorrow and shame. ก็เต็มไปด้วยทั้งความอับอายแล้วก็ความโศกเศร้า And here's what I want to point out about this, what just happened. ก็อยากจะพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นสักหน่อยนะครับ Tamar handled herself honorably throughout this whole ordeal. คือในสถานการณ์ที่มันดูเหมือนจะเลวร้ายมันเจ็บปวดเนี่ยนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยทามาเนี่ยเขาวางตัวได้อย่างเป็นที่น่านับถือ She said no. คือเธอปฏิเสธใช่ไหม And she didn't simply do that because she didn't like him. และที่ทามาปฏิเสธเนี่ยไม่เพียงแต่ว่าปฏิเสธเพราะไม่ชอบอัมโนนนะ She did it because she knew it was sinful. แต่ที่เธอปฏิเสธเพราะว่าเธอรู้ว่าสิ่งที่ทำเนี่ยเป็นความบาป She knew it was shameful. เธอรู้ว่าสิ่งที่ทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่น่าอับอาย She said, "This is not how God's people act." เธอบอกว่าเนี่ยคนของพระเจ้าเขาไม่ทำกันแบบนี้ Even if this is normal among the Gentiles, it's not normal among us. ถึงแม้ว่าสำหรับชาวโลกเขาว่าปกติใช่ไหมแต่คนของพระเจ้าเขาไม่ปกติ She encouraged Amnon to go about this in the right way. จริงๆเนี่ยเธอได้หนุนใจอัมโนนทำไมให้ทำอย่างถูกต้องแล้วด้วยซ้ำนะ She pretty much said, "Go talk to your dad and we'll get married, and then you can do this." คือไปขอดาวิด4ใช่ไหมแล้วได้ดาวิดอนุญาตก็แต่งงานกันแล้วก็ทำตามให้ถูกต้อง Even after he assaulted her, she still encouraged marriage. แล้วก็แม้กระทั่งเมื่อเหตุการณ์ร้ายได้เกิดขึ้นแล้วเนี่ยเธอก็ยังทำไมครับบอกแค่อัมโนนว่าทำไมแต่ก็ยังคือเหมือนกับแต่งงานกันดีกว่าแบบนี้ That's why she didn't want him to kick her out of the house. นั่นเป็นเหตุใช่ไหมที่เธอบอกอย่าไล่เธอออกจากบ้าน Because he could keep her in the house and they could clean this up by having
an impromptu marriage. ก็คือแน่นอนนะก็คือกรณีสมมติว่ามันก็คือว่าเหมือนกับรับผิดชอบใช่ไหมเมื่อเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วรับผิดชอบก็จัดงานแต่งงานอะไรแบบนี้ก็ยังพอทำได้แก้ไขได้นะ So even after going through what she went through, she was still willing to try to salvage this. แต่เห็นไหมแม้เธอจะต้องเจอกับเหตุการณ์ที่มันเจ็บปวดแสนสาหัสเนี่ยแต่ว่าเธอก็ยังวางตัวอย่างดีแม้จะหลังจากเหตุการณ์แล้วคือพยายามจะทำให้มันถูกแก้ไขให้มันถูกที่สุดเท่าที่จะทำได้ And then after she's kicked out of the house, แต่หลังจากที่เธอถูกไล่ออกจากบ้านแล้วเนี่ย she still does things honorably. ก็คือเธอก็ยังทำวางตัวได้อย่างน่าประนับถือมาก She didn't pretend like everything was okay. คือไม่ได้แกล้งทำว่าไม่เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมครับ Any of you guys good at doing that? มีใครเนียนบ้างครับแบบว่าชอบแบบว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนียนๆไปเลย Like something awful happens and we just pretend it didn't. ก็บางอย่างสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นแล้วเราก็เนียนไปว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น Right? We just conceal it, we hide it, we try to mask the เราก็พยายาม pain. ปิดซ่อนใช่ไหมครับแล้วก็ใส่หน้ากากเอาไว้ซ่อนความเจ็บปวดเอาไว้ That's not healthy. นั่นไม่ใช่สิ่งที่ดี She walks out, she makes a public display of her sorrow. แต่ว่าเธอใช่ไหมออกมาแล้วก็เธอก็แสดงให้เห็นถึงความโศกเศร้าให้สาธารณชนได้เห็น She lets the world know something awful happened to me. เธอได้บอกกับโลกว่าบางสิ่งบางอย่างที่แย่ที่โหดร้ายได้เกิดขึ้นกับเธอ Amnon, on the other hand, he is dishonorable, I think obviously, throughout this whole ตรง ordeal. กันข้ามนะครับทำไมครับอัมโนนใช่ไหมทำตัวเป็นอย่างเป็นที่น่าอับอายมากเลยในเหตุการณ์นี้นะ Whom has he disrespected? สุดท้ายแล้วอัมโนนเขาไม่ให้เกียรติใครครับ Tamar. ทามาใช่ไหม His whole family. แล้วก็ไม่ให้เกียรติครอบครัวของทามาใช่ไหม Women in general, แล้วก็ไม่ให้เกียรติผู้หญิงแบบภาพรวมของคนที่เป็นผู้หญิงทุกคนอ่ะ and for sure God himself. แน่นอนสำคัญที่สุดคือไม่ให้เกียรติพระเจ้า Right? This is a despicable dude who did a despicable thing. คนนี้เป็นคนชั่วนะครับที่ทำความชั่ว And now you're like, but we were studying Absalom. พี่น้องอาจจะงงว่าเราเรียนเรื่องอับซาโลมไม่ใช่เหรอ Okay, so now he's going to enter the picture. ตอนนี้นะครับก็ถึงฉากอับซาโลมเข้าฉากแล้วนะ How many of you guys, you have a sister? Anybody else? ใครมีน้องสาวพี่สาวไหม Okay. So if something like this happens to your sister, สมมุติว่ามีเหตุการณ์ร้ายเกิดขึ้นกับพี่สาวหรือน้องสาวของเรา how do you feel about the man who did it? คิดว่าจะรู้สึกยังไงกับผู้ชายที่ทำแบบนี้ครับ How many of us have a gun? No. So you might have a feeling like I'm going to do something really, I'm going to hurt them. คืออาจจะคิดใช่ไหมว่าอยากจะเอาคืนทำร้ายไปเลยใช่ไหมทำร้ายคนนั้น Some of us might be like, I want them to go to jail. คือบางคนบอกอยากให้ติดคุกนะ And some of us might be like, I want you to get your uncle's gun. คือบางคนบอกว่าหรือไปยืมปืนลุงมาเลยนะ Right? I mean, I don't have a sister. คือผมไม่มีน้องสาวพี่สาว I have a daughter, ผมมีลูกสาว I have a wife. มีภรรยา So I can imagine how angry I'd be if it happened to one of ฉะ them. นั้นก็พอจะรู้สึกสัมผัสได้ถึงความรู้สึกนะว่ามันจะโกรธแค้นขนาดไหนถ้ามันเรื่องนี้เกิดขึ้นกับลูกสาวหรือภรรยา So we're going to see Absalom and what happens to his heart. เราจะดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับอับซาโลมนะแล้วก็ในใจของอับซาโลม And there's a degree to which I can completely relate to how he feels and to what he's going to do. คือต้องบอกอย่างนี้นะคือในแง่หนึ่งอ่ะเข้าใจนะว่าทำไมอับซาโลมรู้สึกแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็เหมือนกับคล้ายๆเห็นใจด้วยนะว่าในสิ่งที่เขาจะทำ But that doesn't mean that what he's going to do is what God wants us to do. แต่ไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยเป็นสิ่งที่พระเจ้าอยากให้เราทำ Okay, so let's get to what I'm actually talking ลอง about. มาดูนะครับว่าผมพูดถึงอะไรอยู่ Verse 20 to 22. ในข้อ 20 ถึง 22 นะครับอ่านด้วยกันนะพี่น้องทางบ้านด้วยนะครับ 1 2 3 อับซาโลมเชษฐาของเธอก็กล่าวกับเธอว่าอัมโนนเชษฐาได้อยู่กับน้องหรือน้องเอ๋ยนิ่งเสียเพราะเขาเป็นพี่อย่าร้อนใจเพราะเรื่องนี้เลยฝ่ายทามาก็อยู่เปล่าเปลี่ยวในวังของอับซาโลมเชษฐาเมื่อกษัตริย์ดาวิดทรงทราบเรื่องเหล่านี้ทั้งสิ้นพระองค์ก็กลิ้วยิ่งนักแต่อับซาโลมมิได้ตัดประการใดกับอัมโนนเลยไม่ว่าดีหรือร้ายเพราะอับซาโลมเกลียดชังอัมโนนมากเหตุที่ท่านได้ข่มขืนทามาน้องหญิงของท่าน
So the very first thing that he does is a good thing. เห็นไหมครับอย่างแรกที่เริ่มต้นเหมือนจะเริ่มต้นดีนะ He protects his sister. ก็เหมือนเป็นการคล้ายๆคุ้มครองปกป้องน้องสาวใช่ไหม He looks after her in her time of distress. ก็เหมือนกับดูแลน้องสาวในเวลาที่น้องสาวเจอกับสถานการณ์ที่ลำบาก Now remember I said that Absalom is not the only one in the stories about Absalom that does something wrong. เห็นไหมครับผมได้บอกตั้งแต่ต้นแล้วว่าในเรื่องเกี่ยวกับอับซาโลมเนี่ยไม่ใช่อับซาโลมคนเดียวที่ทำผิดนะ Obviously Amnon, we can learn from what he did. แน่นอนนะครับเราเห็นถึงความผิดพลาดของอัมโนนแล้วเราก็เรียนรู้จากความผิดพลาดของอัมโนนนะ But did you see when King David heard what happened, he was very angry. แต่ได้เห็นในข้อ 21ไหมครับว่าเมื่อกษัตริย์ดาวิดทรงทราบเรื่องเหล่านี้ทั้งสิ้นพระองค์ก็กลิ้วยิ่งนะแล้วก็จบเลย That's it. จบแค่นี้นะ He's angry. คือโกรธคือกลิ้ว What did he do? แล้วทำอะไรครับโกรธแล้วทำไมนะ ไม่มีอะไร nothing Absolutely nothing. คือไม่ได้ทำอะไรเลยนะ Like if something like this happens to me or happens to one of my loved ones, สมมติว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับผมหรือกับคนที่ผมรักสักคนหนึ่ง you think it's okay if I just like punch a wall น้องคิดว่าผมไปชกกำแพงโอเคไหม and like exhibit, anger for a few minutes ก็กดสัก 2-3 นาทีโอเคไหม or even a few days? หรือกดสัก 2-3 วัน No, man, I better do something. คือไม่ได้ใช่ไหมมันต้องทำบางสิ่งบางอย่าง So I don't want us to let David off the hook because he only gets angry. คือตรงนี้ดาวิดเขาก็ทำไม่ถูกนะคือแค่เกลี้ยวอย่างเดียวแล้วไม่ทำอะไรเลย And he is, if you think about it, partially to blame for this having happened. แล้วก็จริงๆเนี่ยถ้าเรามองลึกๆลงไปเนี่ยในแง่หนึ่งเราอาจจะบอกว่าดาวิดก็มีส่วนผิดเนาะที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น Who got tricked by his son to send Tamar to him? เพราะว่าใครครับเป็นคนโดนหลอกให้ส่งทามาไปหาอัมโนนใช่ไหม David. ก็ดาวิดนั่นแหละ Right? He put Tamar in the position that she was in because he didn't process like, why does it have to be Tamar that goes? ก็คืออาจจะไม่ได้คิดให้ท่วนถี่เนาะว่าทำไมถึงต้องให้ทามาไปทำแบบนั้น Right? And I think a part of the reason he only gets angry แล้วก็ผมคิดว่าเหตุผลหนึ่งนะที่ดาวิดแค่กลิ้วเฉยๆเนี่ย is because he did something similar in his own life เพราะว่าดาวิดเขาเคยทำผิดเรื่องนี้เหมือนกัน and he had no room to speak. แล้วคือพูดไม่ได้อะ What can he say? คือจะให้พูดอะไรอะ How can he go after his son for doing something similar to what he had คือ done? จะให้ดุลูกต่อว่าลูกในสิ่งที่ตัวเองก็เคยทำคล้ายๆกันเนี่ยหรอ And did you see Absalom? He doesn't speak to Amnon about what had happened. แล้วก็เห็นไหมครับว่าอับซาโลมเนี่ยไม่พูดกับอับซาโลมไม่ได้พูดกับอัมโนนเลยนะ He's just kind of laying low, คือเหมือนกับนิ่งๆไว้ก่อนใช่ไหม just not making a scene. คือเหมือนกับไม่โวยวายออกมา But inside, แต่ข้างในทำไมครับ he's raging. เขาบอกว่าเกลียดชังมาก You guys, Thai people, man, you guys are good about this. คนไทยเราเก่งเรื่องนี้นะฮะ Right? We, like Americans, man, we wear our emotion like all over us. คือคนอเมริกันนะซ่อนความรู้สึกไม่ค่อยเก่งนะแบบเวลาที่รู้สึกอะไรก็แสดงออกมาเลยนะ Like most Western people, you can look at us and you know how we are feeling right there. คือคนตอนตกเนาะจริงๆแล้วเรามองคนตอนตกจะรู้เลยนะว่าเขารู้สึกยังไงมันแสดงออกมาให้เห็นทางสีหน้าอาการเลย But I come to Thailand แต่มาถึงประเทศไทยนะครับ and there's some guy and he just wants to punch my face. คือบางคนนี่แบบโมโหผมถึงอยากจะชกหน้าผมแล้วเนี่ย But he can just smile at me. แต่ก็ยังยิ้มก็ให้ผมได้อยู่นะ It's a special thing you got going on here. เป็นสิ่งพิเศษที่นี่นะ So Absalom mastered that same art. อับซาโลมนะก็ทำแบบนี้เลยนะก็คือว่าเชี่ยวชาญมากเรื่องนี้นะ So Amnon doesn't know how he really feels. ฉะนั้นอัมโนนไม่รู้ไงว่าอับซาโลมรู้สึกยังไง Right? Maybe Amnon doesn't even know that Absalom knows what happened. คือบางทีอัมโนนอาจจะยังไม่รู้นะว่าอับซาโลมรู้เรื่องเลยหรือเปล่าด้วยซ้ำนะ Okay, so he doesn't speak to him and he has no love for him. ก็คือไม่ได้พูดกันแล้วก็โมโหใช่ไหมโกรธคือเกลียดอัมโนนด้วย And he's going to stew in this hatred for 2 whole years. แล้วก็อับซาโลมเนี่ยจะจมอยู่ในความเกลียดชังในความโกรธเนี่ยนะครับความเครียดแค้นเนี่ยอยู่2 ปีนะ And then one day he says, I've got a plan. จนวันหนึ่งนะครับบอกว่ามีแผนละ I'm going to have a great feast. เดี๋ยวจะ
จัดงานเลี้ยงฉลอง and I'm going to invite all of my half brothers แล้วก็จะเชิญพี่น้องมาให้หมด and of course Amnon will be among them แล้วก็ในบรรดาพี่น้องในนั้นก็จะมีอัมโนนด้วย and at first David is questioning hey why do you want Amnon to go แล้วตอนแรกก็ดาวิดก็ถามนะทำไมต้องชวนอัมโนนมาด้วย He's like oh well it's just it's a party for the whole family I just want everybody to be there ก็เป็นงานเลี้ยงสำหรับครอบครัวเนาะอยากให้ทุกคนในครอบครัวมาอยู่ที่นี่นะ So David is now fooled by his other son the way he was fooled by his first son เห็นไหมฮะคราวนี้ดาวิดโดนหลอกอีกแล้วนะครับโดนคนโตหลอกไม่พอโดนคนนี้หลอกด้วยนะ But he also he's a good dad and he wants to be good to his son ก็คงเป็นพ่อที่ดีใช่ไหมก็คืออยากจะทำดีกับลูกนะ So they do have this feast ก็ได้มีการจัดเลี้ยงฉลองกัน but before or during when everybody gets there he's going to say something to his men Absalom แต่ว่าก่อนที่ทุกคนจะเดินทางมาถึงงานเลี้ยงเนี่ยที่จัดไว้เนี่ยนะครับก็อับซาโลมจะพูดบางสิ่งบางอย่างกับคนของเขา Look at 28 and 29อ่านข้อ28 29ด้วยกันนะครับข้อ28 29ที่ทางบ้านด้วยนะครับ1 2 3แล้วอับซาโลมบัญชามหาเล็กของท่านว่าจงคอยดูว่าจิตใจของอัมโนนเพลิดเพลินด้วยเหล้าองุ่นเมื่อไหร่เมื่อเราสั่งเจ้าว่าจงตีอัมโนนเจ้าทั้งหลายจงฆ่าเขาเสียอย่ากลัวเลยเราบัญชาเจ้าแล้วมิใช่หรือจงกล้าหาญและเป็นคนเก่งกล้าเถิดและมหาเล็กของอับซาโลมก็กระทำกับอัมโนนตามที่อับซาโลมได้บัญชาไว้แล้วบรรดาราชโอรสของพระราชาก็พากันลุกขึ้นทรงล่อของแต่ละตนหนีไป I love that last part too just picturing all these guys are just like get my horse คนจะแบบว่าไปเอาม้ามาในตอนท้าย like they don't really know what's going on คือไม่รู้เรื่องใช่ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย but they're like yeah that dude he's dead feast is over for me I'm going home ไอ้คนที่ตายแล้วเนี่ยก็คืองานเลี้ยงก็จบแล้วนะก็ไม่รู้ละหนีก่อนแล้วนะ I think they have no idea what's happening คือผมคิดว่าบางคนอาจจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่าเกิดอะไรขึ้นนะ they possibly think like he's trying to eliminate every threat like every potential person that can take the throne บางคนอาจจะคิดใช่ไหมว่าอับซาโลมอาจจะฆ่าทุกคนที่อาจจะมีสิทธิ์ต่อบัลลังก์ใช่ไหมมาแย่งชิงบัลลังก์ก็ได้ little do they know แต่เขารู้มากนะครับ Absalom's been plotting his revenge all this time อับซาโลมวางแผนจะแก้แค้นมาเป็นเวลานาน so I want to make some observations ก็อยากจะเป็นข้อสังเกตให้เรานะครับ one of them is this อย่างแรกนะครับ Amnon did deserve to be punished but it wasn't Absalom's job to punish him ก็อัมโนนนะครับสมควรจะถูกลงโทษนะครับแต่มันไม่ใช่หน้าที่ของอับซาโลมที่จะเป็นคนลงโทษเขาไง It's not our job พี่น้องค to รับ punish ไม่ใช่หน้าที่ของเราที่จะแก้แค้นนะ vengeance does not belong to us การแก้แค้นไม่ใช่ของเรา it belongs to การ God แก้แค้นเป็นของพระเจ้า and he forbids us to do it และพระเจ้าก็ห้ามเราเลยนะอย่าแก้แค้น I think I have this Leviticus 19:18โอเคเลวีนิติบทที่19ข้อ18นะครับเลวีนิติ19 18นะครับอ่านด้วยกันนะครับ1 2 3เจ้าอย่าแก้แค้นหรือผูกพยาบาทลูกหลานญาติพี่น้องของเจ้าแต่เจ้าจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองเราคือพระเจ้า So the last part of that Jesus made famous, เห็ right? นไหมครับตอนท้ายเรามีชื่อเสียงมากเลยว่าจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองตอนเราคุ้นเคยดีพระเยซูก็เอามาตรัสใช่ไหม Like we probably all know that from Jesus. เราทุกคนเคยได้ยินคำนี้จากพระเยซูใช่ไหม But do we know do not seek revenge or bear a grudge against anyone? แต่ว่าครึ่งแรกเรารู้ไหมครับว่าจงอย่าแก้แค้นหรือผูกพยาบาทลูกหลานญาติพี่น้องของเจ้า So in my home every single week revenge takes place. ก็ที่บ้านนะครับมีการแก้แค้นทุกอาทิตย์นะ Like because I got 2 kids. เพราะมีลูก2คนเนี่ย And they're only 2 years apart. แล้วก็ห่างกัน2 ปีนะ And they still fight. แล้วก็ต่อสู้กันตลอดเลยนะ And one of them does something to the other. พอคนหนึ่งทำแกล้งอีกคนหนึ่ง And our rule is you come and tell mom and dad what happened. คือปกติกติกาของเรานะว่าใครแกล้งใครเนี่ยให้ผู้ถูกแกล้งเนี่ยมาฟ้องพ่อแม่นะ And we will dish out the punishment. แล้วพ่อแม่จะเป็นคนลงโทษเองนะ We will resolve this. แล้วพ่อแม่จะเป็นคนแก้ไขสถานการณ์เองนะ But do you think that happens แต่ very น้องคิด often? ว่าลูกผมมาเล่าให้ผมฟังบ่อยไหมครับ So
usually they never tell us, ส่วนมากนะเขาไม่บอกผมด้วยซ้ำนะ and then we just find somebody else getting even. ก็มารู้ตัวอีกทีหนึ่งไอ้นี่ก็แก้แค้นแล้วนะ Sometimes they do tell us, บางครั้งก็มาบอกนะ and then like while they're in the middle of telling, ก็แบบขณะที่แบบฟ้องเราเลยเนี่ย they go back and whack the other one. หันไปฟัดอีกคนหนึ่งเลย I mean, and it's kind of like it's funny, but it's not funny because it just keeps คือ happening. มันก็ฮานะแต่บางทีมันก็ฮาไม่ออกนะเพราะมันเป็นแบบนี้อยู่ตลอดเลยนะ And we tell them time and time and time again, it's not your job to punish. ผมก็พูดกับเขาซ้ำแล้วซ้ำอีกนะว่าเอ้ยมันไม่ใช่หน้าที่ของคุณนะที่จะแก้แค้นอ่ะ We are better at it. เพราะว่าพ่อแม่ลงโทษดีกว่าใช่ไหม We are more reasonable about it. แล้วก็บทลงโทษเนี่ยก็เป็นสมเหตุสมผลด้วยนะ And if you do it, then you're going to end up in trouble too. แล้วก็สุดท้ายถ้าเกิดใครลงมือแก้แค้นเองใช่ไหมสุดท้ายอาจจะโดนตีซ้ำด้วยนะ Like it's not going to, it's like now not only like are they in trouble, you're in trouble. เพราะว่าคราว Everybody's นี้ in trouble. ไม่ใช่ผิดคนเดียวแล้วใช่ไหมผิดสองคนผิดทั้งคู่นะ So that leads me to the next point. ก็นำมาสู่บทเรียนต่อไปนะครับ Revenge might seem like it will make you feel better, but it's actually ก็ self-destructive. คือการแก้แค้นเนี่ยเหมือนจะทำให้เหมือนเราคิดว่าถ้าเกิดแก้แค้นเนี่ยจะรู้สึกดีนะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการแก้แค้นเนี่ยมันเป็นการทำลายตัวเองนะ Before this event, ก่อนเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นเนี่ย Absalom, he seemed like an okay guy. อับซาโลมก็ดูเหมือนทำไมฮะก็เป็นเรื่องราวของเขาก็ปกติดีนะเหมือนดูเป็นคนปกติทั่วไปใช่ไหม But plotting revenge for 2 years and then, taking it. แต่เกลียดชังคนอยู่2 ปีนะวางแผนแก้แค้นมา2 ปีเนี่ย He became a murderer, กลายเป็นฆาตกรเลย right? He became somebody that took somebody else's life. โอ้โหสุดท้ายเป็นคนหนึ่งที่ฆ่าชีวิตไปจากคนอีกคนหนึ่ง And that's the case for all of us when we have revenge on our heart. และนั่นแหละครับเกิดขึ้นเหมือนกันถ้าเราเป็นคนที่เครียดแค้นอยู่ในใจ We become people we would not otherwise be. ความเครียดแค้นจะทำให้เรากลายเป็นอีกคนหนึ่งที่เราจะไม่มีวันเป็นเลยถ้าเราไม่ได้เครียดแค้น Like I'm pretty sure most people in this room are probably like decent human ผม beings. คิดว่าเราทุกคนในห้องนี้นะก็ทั่วไปก็ตามมาตรฐานทั่วไปก็เรียกว่าเป็นคนดีคนปกติทั่วไปใช่ไหม A few of you are kind and loving. บางคนอาจจะถือว่าดีกว่าเพื่อนหน่อยเรียกว่าเป็นคนใจดีใช่ไหมคนน่ารักใช่ไหม And what happens to us though, those of us who are usually kind and loving, when we start getting revenge? แต่เกิดอะไรขึ้นครับคนใจดีคนน่ารักทั่วไปเวลาเขาเครียดแค้นเราไปแก้แค้นคนอื่นเกิดอะไรขึ้นครับ When we hold on to our anger, โอ้โหคนที่เก็บความโกรธไว้ในใจเลยเนี่ย we can all become hurtful. กลายเป็นทำไมฮะตัวเองก็เจ็บปวดเองใช่ไหม We can become mean กลายตัวเองก็กลายเป็นคนใจร้ายทีนี้ and cruel. แล้วก็กลายเป็นคนโหดร้ายด้วยคราวนี้ Every one of us, and you know what I'm talking about because you've become that person. แล้วก็ไม่มีใครนะครับที่มีภูมิต้านทานเรื่องนี้เพราะว่าทุกคนก็เป็นเหมือนกันแล้วพี่น้องก็ทุกคนก็เข้าใจนะว่ามันกำลังเกิดอะไรขึ้น I'm not saying you're always that person, ผมไม่ได้หมายความว่าเราเป็นอย่างนั้นทุกคนนะ but like the Incredible Hulk guy, รู้จักเดอะฮักไหมครับ like he turns into that angry green man. ในตอนโมโหก็เขียวเลยใช่ไหมฮะ We all turn into the angry green man เราก็แปลงร่างเป็นมนุษย์เขียวเหมือนกัน when we don't let go of our ทุก anger. ครั้งเนาะที่เราไม่ได้ปล่อยความโกรธเกลียดชังออกไป There's a Chinese proverb. I don't usually quote Chinese proverb, มีสุภาษิตจีนนะครับอย่าคิดว่าผมรู้สุภาษิตจีนเยอะนะฮะ but this one's a good one. แต่อันนี้ดีฮะ Maybe you won't find it in a fortune cookie. we don't have Oh, okay, never mind. It says, before you set out to seek revenge, dig 2 graves. เขาบอกว่าก่อนจะไปแก้แค้นใช่ไหมให้ขุดหลุมไว้เลย2 หลุม Right? You gotta have one for the dude you're killing and one for เพราะ yourself. ว่าหลุมหนึ่งให้เขาที่เราไปฆ่าใช่ไหมอีกหลุมหนึ่งฝังตัวเองเลย And maybe some of us, we already found out that's good advice that I didn't listen to. แล้วบางคนบอกว่าเสียดายเตือนช้าไปหน่อยนะครับเรียบร้อยไปแล้วแก้แค้นไปแล้วนะสินะ We were like Absalom and we were not gonna let that person get เพ away ราะว่า with เรา it. เป็นเหมือนอับซาโลมเลยนะเราบอกว่าเรื่องนี้นะจะปล่อยให้ลอยนวลไม่ได้นะ We couldn't keep seeing their face day after day and not hold them to account. โอ้โหหลับตาก็เห็นหน้าตลอดเลยนี่ใช่ไหมแล้วมันเครียดแค้นอ่ะมันไม่แก้แค้นไม่ได้อ่ะ So we chose to go after them. เราก็เลยจัดการเองใช่ไหม Maybe we publicly shamed them. ที่เราอาจจะทำให้คนนี้ประจานมันเลยใช่ไหม We hurt them the best way that we knew how. หรือประจานไม่พอใช่ไหมทำให้เจ็บที่สุดเท่าที่จะทำได้ We got even. คือเอาให้มันเท่าเทียมใช่ไหม And then we realized that did not heal me. แล้วเราก็มาพบว่าแก้แค้นเสร็จปุ๊บตัวเองก็ไม่ได้รับการเยียวยา It inflicted more damage. สุดท้ายตัวเองถูกทำร้ายมากกว่าเดิม
I'm worse off than I was. สภาพแย่กว่าตอนยังไม่ได้แก้แค้นอีก So that's what happened. Absalom ends up worse off than he was. เห็นไหมครับสุดท้ายนะอับซาโลมเนี่ยแย่กว่าเดิม He's going to spend the next 3 years away from his sister and his father. คราวนี้นะครับอีก3 ปีต่อจากนี้นะครับอับซาโลมจะต้องอยู่ห่างไกลจากทั้งพ่อและจากน้องสาว He's going to live in a far country with his grandfather. ต้องไปอยู่กับปู่นะ He's going to fear, like, what is going to happen to me? แล้วก็กลัวตลอดเลยนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับฉันนะ Until finally his father calls him home. จนสุดท้ายจนกว่าพ่อเรียกเขากลับบ้าน Okay, so what are, like, okay, if that's not, do we all agree that's not what we should do with our anger? พี่น้องเห็นด้วยไหมครับว่าเราไม่ควรจะจัดการกับความโกรธของเราแบบอับซาโลม Like that we probably shouldn't go around killing คือ people? เราไม่ควรจะไปฆ่าใครเขาเรื่อยเลยใช่ไหม Like that's a mistake, นั่น right? เป็นความผิดพลาดครับ And we're in the back of the line so we can learn from it. ขอให้เราอยู่ต่อท้ายคิวเหมือนลูกชายผมเนาะจะได้เรียนรู้จากความผิดพลาดของคนอื่น Okay, well, what are we supposed to do with our anger instead? แล้วเราควรจะทำยังไงกับความโกรธเราจะจัดการกับความโกรธยังไงดีทีนี้ I'll give you 2 things. 2 สิ่งครับ First, อย่างแรกครับ hand it over to those who are responsible for doing justice. เราต้องมอบให้เป็นหน้าที่นะครับของผู้ที่อำนวยความยุติธรรมให้คนที่มีหน้าที่อำนวยความยุติธรรมเป็นคนอำนวยความยุติธรรมเอง And to that we might say, wait, like people like King David, right? บางคนก็บอกว่าก็คืออย่างเช่นอย่างนี้ก็คือมอบเรื่องให้กับดาวิดใช่ไหม Matt, he did absolutely nothing. แต่ดาวิดไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ใช่เหรอ Right? He just got angry. เห็นไหมเพราะดาวิดใช่ไหมครับโกรธอย่างเดียว Yes, at times the people in this world who are supposed to give justice, they fail. พี่น้องครับแน่นอนครับในโลกนี้เนาะบางคนที่มีความรับผิดชอบในการอำนวยความยุติธรรมเขาล้มเหลว If we interviewed Ruth about some of the legal cases and the legal work that he does, สมมุติว่าสัมภาษณ์รุทนะครับเกี่ยวกับงานคดีที่เคยทำ do you think that he would tell us every police officer is completely competent? พี่น้องคิดว่ารุทจะตอบว่าโอ้โหตำรวจทุกคนดีหมดแบบว่าเก่งหมดไหมฮะ There's no corruption ever. ไม่มีการโกงกินเลย It never happens. Everybody's perfect in the legal system. ในระบบกฎหมายเนี่ยทุกอย่างเนี่ยสมบูรณ์แบบหมด No. At least in America. ก็ในอเมริกาก็แล้วกันนะฮะ In America, ในอเมริกานะครับ we have police officers, prosecutors, juries, and judges ก็ who can be corrupt or incompetent. ที่อเมริกาเนาะที่มีตำรวจก็ดีหรือว่าผู้พิพากษาอัยการหรือว่าข้าราชการอะไรอย่างเงี้ยก็มีการติดสินบนได้ใช่ไหม Thankfully, we don't have that in ข Thailand. อบคุณพระเจ้าไม่มีอย่างนั้นในประเทศไทยนะ And there's nothing more frustrating than seeing the justice system fail you. แล้วก็บางทีเราเห็นระบบความยุติธรรมเนี่ยมันไม่ทำงานตามปกติเนี่ยเราก็รู้สึกกันไหม Or มัน to หงุดหงิด see ใช่ไหม it fail somebody you love. หรือบางทีเรามีคนที่เรารู้จักเนี่ยคนที่เรารักเนี่ยเขาไม่ได้รับความยุติธรรมจากระบบยุติธรรม Because you're like, that's where justice is supposed to be เพ done. ราะว่าจริงๆระบบยุติธรรมควรจะอำนวยความยุติธรรม But แต่ว่า there's a higher court. มีศาลที่สูงกว่านั้นครับ There's a judge who will not มี fail. ผู้พิพากษาที่จะไม่ล้มเหลว And when he judges, it's always perfect. และคำพิพากษาของผู้พิพากษาคนนี้นะครับสมบูรณ์แบบ He always is just. คือยุติธรรมเสมอ And that's what the Apostle Paul talked about อาจารย์เปาโลได้พูดถึงเรื่องนี้นะครับ over in Romans 12 โรมบทที่12ครับ in verse 19. ข้อ19นะครับโรมบทที่12ข้อ19นะครับเราอ่านด้วยกันที่น้องทางบ้านด้วยนะครับ1 2 3ดูก่อนท่านผู้เป็นที่รักของข้าพเจ้าอย่าทำการแก้แค้นแต่จงมอบการนั้นไว้แล้วแต่พระเจ้าจะลงพระอาชญาเพราะมีคำเขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่าการแก้แค้นเป็นของเราเองจะตอบสนอง Let him do the avenging. คือให้พระเจ้านะครับมอบการแก้แค้นให้กับพระเจ้า Hand it over to him. มอบให้กับพระเจ้า I might have time for this. So I had a professor in college, ผมมีอาจารย์ที่มหาลัยคนหนึ่งนะ and his daughter had what happened to Tamar happened to her. สิ่งที่เกิดขึ้นกับทามานะครับเกิดขึ้นกับลูกสาวของอาจารย์ผมคนนี้ And
And this was a good man of the Bible, a professor, a pastor. คืออาจารย์คนนี้เขาเป็นคนดีมากนะเขาเป็นครูสอนพระคิดธรรมเนาะแล้วก็เป็นศิษย์บาลด้วย And he did not go the route of Absalom. แล้วก็อาจารย์ผมเนี่ยไม่ได้เลือกแบบเดียวกับอับซาโลมนะ He fell on his knees and he prayed. เขาก็คุกเข่าแล้วอธิษฐาน And before this guy went to trial, แล้วก็ก่อนวันที่จะขึ้นศาลเนี่ย he was riding his motorbike. คนที่ทำผิดอ่ะเขาขี่มอเตอร์ไซค์ And he ran into a telephone pole. แล้วก็ขับชนเสาโทรศัพท์ And he was decapitated. แล้วก็ปรากฏว่าชนอีท่าไหนไม่รู้นะหัวขาดเลยนะ Vengeance is his. การแก้แค้นเป็นของพระเจ้า I'm not saying that always happens, and you should pray for that sort of thing. ผมไม่ได้หมายความว่าทุกคนไปที่ฐานขอให้นั่นมันหัวหลุดเลยกันนะ He didn't pray like that this dude would get decapitated. แน่นอนนะครับอาจารย์ผมไม่ได้ที่ฐานว่าขอพระเจ้าตัดหัวมันนะ But he gave it to God. แต่เขามอบเรื่องไว้กับพระเจ้า And this is what ultimately happened. แล้วก็นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง Right? And that's what we need to learn to do. Just give it all to God. ให้เราเรียนรู้นะครับที่จะมอบเรื่องราวของเราไว้กับพระเจ้า Second thing. อย่างที่สองนะครับ Let go of the anger. เราต้องทิ้งความโกรธไปนะครับ And you're like, oh yeah, piece of cake. ทุกคนบอกง่ายๆใช่ไหมครับ No problem, ไม่ right? มีปัญหานะครับ Absalom, he held on to that stuff for 2 years. โอ้โหอับซาโลมกอดความเกลียดชังไว้2 ปี Some of us, we got stuff that we've been holding on to longer than that. บางคนในที่นี้อาจจะเก็บบางอย่างมันนานเกินไปแล้ว And it drove him to murder. สุดท้ายนะครับความโกรธเกลียดชังนั้นทำให้อับซาโลมนะฆ่าคนอื่น Now, Paul also had some advice against holding on to anger. เปาโลนะครับเขาก็มีคำแนะนำสำหรับคนที่เก็บความโกรธเกลียดชังไว้เหมือนกัน Look at Ephesians 4, ลองดูเอเฟซัสบทที่4นะครับ 26 and 27. 26-27นะครับเอเฟซัสบทที่4ข้อ26-27นะครับ1 2 3จะโกรธก็โกรธได้แต่อย่าทำบาปอย่าให้ถึงตะวันตกท่านยังโกรธอยู่และอย่าให้โอกาสแก่มาร So you're not even supposed to have this stuff linger beyond 1 day. จริงๆนะครับห้ามเก็บเกินวันด้วยซ้ำนะ He had it for 2 years. คนนี้เก็บมา2 ปี Some of us have had it for decades. บางคนที่นี่เก็บมาเป็น10 ปี It's supposed to be gone when I lay my head down. ทุกครั้งที่ล้มตัวลงบนหนอนนะควรจะทิ้งไปเลยนะ And if it's not, แล้วถ้ายังไม่ทิ้งนะ Paul says that I'm saying, hey, Satan, คือเป็นเหมือนกับเราบอกมาร come into my heart. มาอยู่ในใจเลย Let's go do some คือ things มาวางแผ together. นกันดีกว่า Right? It gives him opportunity. คือมันเป็นการให้โอกาสกับมารนะ Are you someone or do you know someone who just doesn't enjoy their life very much because they can't let go of something? พี่น้องรู้จักบางคนไหมที่แบบใช้ชีวิตแบบไม่มีความสุขเลยเพราะทำไมฮะไม่ยอมทิ้งความโกรธไป Are you someone or you know somebody that have this lingering anger, หรือเราเป็นคนนั้นใช่ไหมหรือเรารู้จักบางคนที่เป็นแบบนั้นใช่ไหม this bitterness in their heart, คือเป็นความขมขื่นที่อยู่ในใจ this animosity that they refuse to let go เป็น of? ความเครียดแค้นที่ไม่ยอมทิ้งไป But because they can't let it go, แต่เพราะเขาไม่ยอมทิ้งไปเนี่ย they can't move on. ตัวเองก็ไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้เหมือนกัน Do you know this person? รู้จักคนแบบนี้ไหมครับ So we have to find healthy and constructive ways to let go of our เรา anger. จะต้องเรียนรู้นะครับที่จะรู้จักวิธีในการที่จะทิ้งความโกรธไป And I haven't figured out what all of these ways are. ผมไม่ได้หมายความว่าผมรู้ทุกอย่างทำได้หมดนะครับ But it's really true that maybe you need to find something to punch. แต่ผมก็อาจจะต้องไปซื้อกระสอบมาซื้อกระสอบทรายมาชม Something. เป็นอย่างน้อยก็มีบางสิ่งใช่ไหม Right? Calm, not calm. แต่อย่าชกคนนะ Am I? Like punching bag. ไปเอากระสอบทรายนะ Pick up some Muay Thai. เรียนมวยไทยเลยนะ Do some physical fitness. หรือไปออกกำลังกายนะ Maybe punch some air. Do some running. ชกอากาศแล้วก็วิ่งก็ได้นะ Maybe some of us we need some counseling. หรือบางคนอาจจะต้องหาที่ปรึกษาบางคนที่จะมาให้คำแนะนำ And I recommend if you're going to go that route, Christian counseling. แล้วก็ขอแนะนำนะครับปรึกษาคริสเตียนนะครับ And if you need that, I know some missionaries who do it, and I think it's like free or really cheap. ก็รู้จักมิชลีนบางคนที่ให้คำปรึกษาในเรื่องพวกนี้ด้วยนะราคาไม่แพง And their Thai is much better than mine. แล้วก็พูดไทยเก่งกว่าผมนะ Maybe you need to volunteer somewhere. ห
รือว่าเราอาจจะเป็นคนหนึ่งที่จะต้องอาสาสมัครใช่ไหมให้คำปรึกษา There are all kinds of places where maybe you can help people who went through what you went through. เพราะบางทีนะครับอาจจะมีบางคนน่ะที่เขาก็เคยเจอเหตุการณ์ที่เราเคยเจอมาเหมือนกัน Maybe you just need a friend, somebody who can help you redirect your thoughts. บางทีเราต้องการแค่เพื่อนใช่ไหมที่มาคุยกันและช่วยปรับความคิดอ่ะ That's what my wife does for me, man. นั่นแหละภรรยาช่วยผมตลอดนะ Like when I am angry, ตอนที่ผมโกรธนะ she's like, let's think about some other thing. ภรรยาก็จะบอกให้เรามาคิดเรื่องอื่นดีกว่า Let's get our mind off that. อย่าไปคิดถึงเรื่องนี้เยอะนะ Like, let's not kill that person. เราอย่าฆ่าคนนั้นดีกว่านะอะไร And I need that, man. That's really helpful. และนั่นก็เป็นประโยชน์กับผมมากนะครับ To bring me back to reality. ในการที่จะพาผมกลับมาสู่ความจริง Bring me away from my evil obsession. ให้ผมออกจากความคิดชั่วนะ And here's another thing to do. อีกอย่างหนึ่งนะครับ Remember that Jesus and not Absalom is the one whom we follow. เราต้องจำไว้นะครับพระเยซูเป็นผู้ที่เราติดตามนะครับเราไม่ได้ติดตามอับซาโลม So Jesus would not just love and comfort Tamar in that moment. คือพระเยซูเนี่ยแน่นอนนะครับพระองค์ไม่ได้เพียงแต่ปลอบโยนทามาเท่านั้นนะ He wouldn't just be there for her in her time of distress and restore พระ her. เยซูไม่เพียงแต่อยู่เคียงข้างทามาในวันที่ทุกข์ยากใช่ไหมแล้วก็พยายามจะรื้อฟื้นเธอนะ But he loves and forgives the one who assaulted her. โอ้โหแต่พระเยซูให้อภัยแม้กระทั่งคนที่ทำผิดได้ด้วย Did you hear that? เป็นไงฮะได้ยินแล้วเป็นไงฮะ The guy who raped her, คนที่ข่มขืนเธอ Jesus loves and forgives him too. พระเยซูรักและอยากให้อภัยเขาด้วยนะ Amnon and others who go on to do terrible things, รวมถึงทุกคนทั้งอัมโนนและทุกคนที่ทำชั่วอีกหลายอย่าง they may not ask for or embrace คือสุดท้ายแล้วคนเหล่านี้เขาอาจจะไม่ได้เปิดต้อนรับใช่ไหม or accept คือเขาไม่ได้ยอมรับใช่ไหม God's forgiveness. คือเขาไม่ได้รับการอภัยจากพระเจ้าใช่ไหม But Jesus still extends it to them. แต่พระเยซูก็หยิบยื่นให้นะ And that's what you and I are called to do too. และพระเจ้าก็เรียกร้องให้เราทำแบบนั้นเหมือนกัน Okay, so 3 questions that we can think about. ฝากคำถาม3คำถามให้คิดนะครับ Ask ourselves. ให้เราถามตัวเองนะ Number 1, คำถามที่1ครับ am I harboring unhealthy thoughts and feelings? ฉันยังเก็บความคิดและความรู้สึกที่ไม่ดีกับผู้อื่นไว้อยู่หรือเปล่า And this is like, I can ask this a little bit easily today because I don't happen to be harboring any. ก็วันนี้คำถามนี้ผมถามคนอื่นง่ายเนาะเพราะว่าผมไม่ได้เก็บอะไรไว้กับคนไม่ได้เก็บอะไรแบบนี้ไว้แล้ววันนี้นะ But like if you brought this again to me tomorrow, it might be different. แต่ถ้าพี่น้องมาถามผมพรุ่งนี้นะคำตอบอาจจะเปลี่ยนนะ Right? But some of us, maybe something just happened to you. บางคนอาจจะมีบางเรื่องเลยเพิ่งเกิดสดๆร้อน And there's somebody that you want to kill. ๆอาจจะอยากจะฆ่าคนพอดีเลยนะ Somebody, you don't really want to do that, but you want them to suffer. คือบางคนอาจจะบอกว่าอาจจะไม่อยากให้ถึงตายแต่อยากให้มันทรมานใช่ไหม Or you want them to pay. อยากให้มันชดใช้ใช่ไหม You want them to at least like trip on a rock and scrape their knee. คืออย่างน้อยให้มันสะดุดหินหัวเข่าถลอกก็ยังดีนะ Is that healthy? เป็นไงฮะดีไหมฮะ Is that good? ดีป่ะครับ Are those feelings lingering in you? Is that going to be productive? เก็บไว้ในใจแล้วมันมีประโยชน์อะไรไหมครับ We just saw the answer is no. เรารู้แล้วใช่ไหมคำตอบคือไม่ดีใช่ไหม So the second question you have to ask, ก็ถามต่อไปเลยคำถามที่2ครับ what can I do to let go of this anger and bitterness? แล้วฉันจะทำอะไรได้บ้างที่จะทิ้งความโกรธและความข่มขืนไป And I gave you some practical advice about เมื่อ that. กี้ได้พูดไปบ้างแล้วนะครับ But you actually have to do something. แต่สำคัญคือเราต้องลงมือทำ Like take it from me. บอกอันนี้พูดคำแนะนำส่วนตัวเลยนะ If there's this boiling like water, and we'll call that anger. สมมุติว่ามีหม้อน้ำเดือดใช่ไหมแล้วเราเรียกหม้อนี้ว่าเป็นหม้อความโกรธก็แล้วกัน And you're just like, I'm gonna sit in here like it's a hot tub. ขอแช่แช่หม้อนี้เหมือนแช่น้ำอุ่นก็แล้วกันนะ I'm just gonna sit and relax in my anger, just be there. ขอนั่งแช่ความโกรธของตัวเองอยู่นี่แหละนะผ่อนคลายในความโกรธของตัวเอง The Absalom story is gonna be your story. เรื่องของอับซาโลมจะเป็นเรื่องของพี่น้องด้วย I mean, I'm not saying you're gonna do what you know you're gonna murder อาจ somebody, จะไม่ได้หมายถึงว่าไปถึงกับขนาดฆ่าคนอื่นนะ but nothing good's gonna come แต่ from สิ่ง it, ไม่มีอะไรดีเกิดขึ้นจากสิ่งนี้เลยนะ and it is gonna change
who you are. แล้วมันจะเปลี่ยนแปลงตัวตนของเรา You're going to become somebody you're เรา not. จะกลายเป็นคนหนึ่งที่เราไม่อยากจะเป็นเลย All right, number 3. อย่างที่สามครับ Is the world better off if I resemble Jesus or Absalom? โลกนี้จะดีขึ้นจะน่าอยู่ขึ้นถ้าฉันเป็นเหมือนพระเยซูหรือเหมือนอับซาโลมครับ Like this is the other thing, right? Like we are to shine. We are to be different. We are to be set apart. เห็นไหมครับพระเจ้าเรียกเราให้เราเป็นความสว่างให้เราแตกต่างใช่ไหมครับ The world is supposed to be able to look upon us and see God. คือเมื่อโลกเขามองเราเขาควรเห็นพระเจ้าใช่ไหม If I'm like Absalom, แต่ถ้าผมตั้งตัวเหมือนอับซาโลมอ่ะ it only sees one aspect of God. คืออาจจะเห็นแค่มุมเดียวของพระเจ้า The world just sees like this great wrath, โอ้ but it's โห still not เห็น God, แต่พระพิโรธเลยใช่ไหมแต่ไม่เห็นพระเจ้าเลยใช่ไหม right? It doesn't see mercy. ไม่เห็นพระเมตตาของพระเจ้า It doesn't see compassion. ไม่เห็นความกรุณาของพ It ระเจ้า doesn't see forgiveness. ไม่เห็นการอภัยของพระเจ้า It doesn't see patience. ไม่เห็นความอดทนอดกลั้นของพระเจ้า Right? There's a million things about God you don't see if you only see a God in a people of wrath. ถ้าเราเป็นคนแห่งความโกรธใช่ไหมเราจะไม่เห็นแง่มุมอื่นของพระเจ้าในชีวิตเลย So the world needs to see us behave like Jesus เราต้องให้โลกนี้เห็นเราเนี่ยเหมือนพระเยซูนะ and not like แล้ว Absalom. ก็ไม่ใช่เหมือนอับซาโลม And when we're hurt, แล้วตอนที่เราเจ็บปวดเนี่ย you could say it needs to see us behave like Tamar. แล้วก็เราก็ต้องเรียนรู้ที่เรียนแบบทามาด้วย Who even with all of these things that have happened to ว่า her, ถึงแม้เหตุการณ์ทั้งหมดทั้งสิ้นที่เกิดขึ้นกับเธอ she's still honorable. เธอก็ยังทำตัวอย่างวางตัวอย่างน่านับถือเลย Let's pray. ให้เราแข่งกันครับ Father, พระบิดา we love you. เรารักพระองค์ And we know the way that you loved us. เรารู้ว่าพระองค์ทรงรักเราด้วย At our core, we are all more like Amnon and more like Absalom. จริงๆแล้วลึกๆลงไปเนี่ยเราก็เป็นเหมือนอัมโนนแล้วก็เป็นเหมือนอับซาโลมมากกว่า We're people who have rebelled. เพราะว่าเราเป็นคนหนึ่งที่กบฏ We're people who have taken vengeance. เราเป็นคนที่แก้แค้น We're people that have a hard time letting you do what you do. เราไม่ค่อยยอมให้พระองค์ทำสิ่งที่เป็นหน้าที่ของพระองค์ We're people who like to be the kings and the queens. เราอยากจะเป็นกษัตริย์ของตัวเอง We're people that want to be on the throne. คือเราอยากจะนั่งบัลลังก์นั่นเอง Father, help us to come off our thrones. พระเจ้าขอให้เราลุกลงจากบัลลังก์นั้น Help us to humble ให้เรา ourselves. ถ่อมตัวลง And help us to not be people of vengeance. และให้เราไม่เป็นคนที่แก้แค้น Help us to not let the sun go down on our anger. ขออย่าให้เราปล่อยให้ตะวันตกดินและยังโกรธอยู่ Help us to have pure ข hearts, อให้เรามีใจบริสุทธิ์ clean hearts, ใจสะอาด hearts like Jesus ใจ Christ. เหมือนพระเยซู Pray this in His name. แข่งด้วยกันในพระนามพระสุริเจ้า Amen. เรายืนขึ้นร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าผู้ในพรด้วยกันนะครับ สรรเสริญพระเจ้าผู้อำนวยพรสรรเสริญพระเจ้าเราราชากรสรรเสริญองค์พระบิดาพระบุตรสรรเสริญพระวิญญาณบริสุทธิ์อาเมน แต่บาบิโลนทุกคนนะครับ